ถ้าเกิดเครื่องบินจะตกกดฉุกเฉินตีถ้าเครื่องบินจะตัดถ้าเครื่องบินจะตกกดหมุนขึ้นไปหมุนถ้าเครื่องบินจะตกต้องเกิดอุบัติเหตุถ้าเกิดอุบัติเหตุ